ช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านตียันยงคงร่างซึ่งท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายโดยเฉพาะเรื่องข้าวโพดนะครับท่านว่าที่อธิบดีกรมการค้าภายในสมชาตินะครับท่านจะได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับในวันที่1 ตุลาจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านสมชาติช่วยถอยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านที่สำคัญวันนี้มีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับสุพรณ ถาวรหรือแรมโบ้นะครับอยู่กับพวกเราผมนายแพทย์ชุนันท์ ศรีแก้วผู้แทนของพี่น้องชาวจังหวัดน่านครับท่านหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดนะครับแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาร่วมวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอนายกสมาคมผู้ปลูกข้าวโพดจังหวัดน่านผมมองดูแล้วนะครับที่เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรคราวนี้จะหาวิธีการยังไงมันก็อยู่ที่นะครับกลไกตลาดผู้ประกอบการตลอดจนรัฐบาลนะครับที่จะช่วยดูราคาที่การแทรกแซงตรงนี้นะครับถ้าเทียบเทียมกับระหว่างต้นทุนการผลิตที่จังหวัดน่านกับจังหวัดลบบุรีเนี่ยมันผิดกันเลยนะที่น่านเนี่ยที่เราเรียกร้องขอนะครับราคาตรงนี้นะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ความชื้นที่30อยู่ที่7 บาทจาก7 บาทเป็น8 บาท14.5จาก9 บาทเป็น10 บาทท่านอย่าเอาตัวเลขตรงๆที่ภาคกลางมาเป็นตัวตั้งที่หน้าเนี่ยต้นทุนก็ 7-8 บาทแล้วต่อกิโลเพราะฉะนั้นน่ะมันอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราใช้การปลูกข้าวโพดที่น่านนะครับปีละพันเราเสียค่าเวลาไปประมาณ6 เดือนถ้าเราเอาที่ลพบุรีเอาสระบุรีมาเทียบเนี่ยเขาปลูกปีนึงข้าวโพดปลูก2 ครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ได้แต่อยู่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมอยากจะนะครับให้ความอนุเคราะห์นะครับของรัฐบาลนะครับในฐานะที่ท่านบริหารประเทศดูว่าเราจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรยังไงอาจจะเป็นปัญหายุ่งยากเรื่องกลไกตลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะให้ท่านได้คิดเป็นกรณีพิเศษของโซนภาคเหนือบ้างนะครับในขณะที่ปลูกข้าวโพดก็คาดจะลำบากประเด็นที่2โลกแตกมากนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ยางพาราก็มีปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์ซึ่ง700,000 กว่าไร่ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ร้องมาจากผู้ขึ้นทะเบียนในปี52นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะให้ท่านนะครับสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเรื่องราคาเรื่องเอกสารสิทธิ์ว่าท่านมาวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอุ่นใจมากน้อยเพียงไรนะครับก็อยากได้รับคำตอบจากท่านนะครับแล้วก็นี้นะคะหนูน้องจิตหานยุทธตัวแทนผู้ประกอบการของจังหวัดน่านนะคะก็ที่ทางเกษตรกรเขามีความเดือดร้อนทางผู้ประกอบการเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็เข้าร่วมโครงการทั้งหมดทั้งจังหวัดก็ให้ทางจังหวัดเขาแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วไปตรวจสถานที่ประกอบการทั้งหมดที่ได้รับแต่งตั้งที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด59 รายก็พร้อมที่จะรับหลักการของทางรัฐบาลแต่ว่าตอนนี้ตามหลักการที่ทางรัฐให้แทรกแซงราคามาทางผู้ประกอบการยังรับซื้อไม่ได้เพราะว่า1มีปัญหาก็คือเรื่องราคาที่ปลายทางเพราะที่จังหวัดน่านเนี่ยระยะทางมันไกลเพราะว่าถ้ารับซื้อ7 บาทกับ9 บาทเนี่ยนะตอนนี้ค่าบรรทุกค่าบริหารจัดการก็รวมละ1 บาททีนี้ไปขายที่ปลายทางตอนนี้วันนี้ CP ซื้ออยู่ที่CP โคกตูมรับอยู่ที่ความชื้น 14.5 เบอร์ 2นะคะ8 บาท 15 สตางค์ท่าเรือโปรดิวท่าเรือราคานี้เขารับอยู่ที่ปลายทางนะคะทีนี้เราซื้อที่นี่9 บาทเนี่ย
มันก็ไปขายไหนไม่ได้แล้ว แล้วต้องเบอร์ 2เท่านั้นนะคะแล้วที่เหลือถ้าเป็นเบอร์อื่นนะคะเราจะไปขายขนาดเปอร์เซ็นต์แค่ 0.2 นะคะเขายังไม่รับเลย แต่บ้านเราเนี่ยคุณภาพของเราเนี่ยเกรดของเรามันไม่ได้เขาบอกว่าจะไประงับในการนำข้าวนี่หนูว่าตอนนี้เอาข้าวมาหมดแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้เลย ก็ขอให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยดูแลด้วยเพราะว่าพวกเราผู้ประกอบการก็ไม่นิ่งนอนใจก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกษตรกรเพราะพวกเราก็อยู่ร่วมกันมายังไงเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วบ้านก็ต้องพึ่งกลไกตลาดเพราะว่าตัวรัฐบาลไม่ว่าจะโดยผ่านหน่วยงานเช่นปปสหรือสกเองเขาก็ไม่มีพูดง่ายๆไม่มีเครื่องสีไม่มีเครื่องอบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับถึงยังไงก็ต้องมาผ่านท่านอันนี้ที่เขาคำนวณมาเนี่ยคือราชการก็คำนวณแบบเหมานะครับเพื่อที่จะให้สะดวกประหยัดหน่อยแต่ยังไงผมรับที่จะไปเคลียร์โดยเร็วว่าค่าขนส่งหรือค่าบริหารจัดการในพื้นที่จังหวัดที่มีลักษณะคล้ายๆจังหวัดน่านนี่นะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่อาจจะอยู่กระจายกันนะครับและห่างไกลจากจุดรับซื้อจุดโรงงานอาหารสัตว์อะไรพวกนี้ก็จะไปพิจารณาดูนะครับเขาก็บอกว่าก็ขอให้เขาสร้างความมั่นใจหน่อยคือตอนนี้ราคามันอยู่ประมาณ8 บาทนิดๆนะครับอยู่ครับแต่ว่าผมก็บอกว่าอยากให้ต่ำกว่า8 บาท 50ที่รับซื้อนะครับทีนี้แค่นั้นเป็นคิดว่าอย่างต่ำที่เขาจะช่วยได้แต่ว่าถึงยังไงก็ขอพยายามให้เขารับภาระหน่อยช่วงนี้ปัญหาของเขามีเพียงอย่างเดียวนะครับก็คือช่วงตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเขาคาดว่ามันจะออกมาทั้ง3 ล้านกว่าตันนะครับปัญหาจริงๆของเขาคือเรื่องการรับและการเก็บเพราะว่าโกดังต่างๆก็เกือบจะเต็มนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอบอกว่าจริงๆแต่เดิมเนี่ยบอกว่าให้รับส่วนที่สาฟาร์มรับอยู่เนี่ยไปคนละ 15% นะครับรายใหญ่ๆมันก็จะได้เยอะเรื่องร้องเรียนหรือเรียกร้องของพี่น้องผู้ปลูกข้าวโพดจังหวัดน่านในพื้นที่นะครับผมก็ได้กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรียิ่งรักชินวัตรท่านก็มีบัญชาให้ท่านมีเชื่อว่าการกระทรวงพาณิชย์กับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีดัมโบ้นะครับเป็นผู้ที่จะมารับข้อเสนอข้อเรียกร้องของพวกเราในพื้นที่ใน4 เรื่องหลักๆที่เสนอไปผ่านท่านผู้ว่าเมื่อวันที่ 11 กันยายนนะครับ4 เรื่องหลักๆนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าเองก็ทำหนังสือเป็นรายลักษณ์อักษรเป็นทางการนะครับส่งไปที่ทางส่วนกลางนะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางรองเลขาธิการสุขภาพจะรับเรื่องนี้ไปผมเองในฐานะเป็นผู้แทนก็ได้รับสำเนามาส่วนก็ทำหนังสือในนามของผู้แทนไปอีกส่วนหนึ่งนะครับกับเรียนทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตรและก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับถึงข้อเสนอข้อเรียกร้องของพวกเราข้อเสนอข้อเรียกร้อง4 เรื่องเนี่ยผมขออนุญาตทบทวนคร่าวๆนะครับเรื่องที่1นั่นก็เป็นเรื่องของราคาครับเรื่องราคาที่เราการ7 บาทเราซื้อ30%นะครับไม่เกิน 11.5 ก็อยู่ที่9 บาทนะครับนั่นเป็นข้อเรียกร้องพวกเราว่าเป็น8 บาทนะครับเป็น8 บาทกับ10 บาทเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องการขยายระยะเวลาในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดน่านถึง30 เมษายนด้วยเหตุผลว่าพวกเราเนี่ยมีผลผลิตที่ออกช้ากว่าจังหวัดอื่นๆนะครับโอกาสช่วงเย็นๆได้พูดกับทางโรงงานผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับซึ่งใช้ข้าวโพดเราเป็นวัตถุดิบก็ได้คุยกันทำความเข้าใจมากพอสมควรเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับก็จึงขออภัยไว้นะครับแต่ว่าผมอยากจะกลับเรียนอย่างนี้ว่าปัญหาข้าวโพดนี้ผมก็ได้ลงไปนครสวรรค์ลงไปจังหวัดที่ใกล้เคียงอยู่ว่าจริงๆแล้วปีนี้พูดอย่างนี้นะครับสถานการณ์ผิดปกติ2-3 เรื่องด้วยกันก็คือ1
ผลผลิตทั่วโลกเยอะผิดปกตินะครับทั้งที่อเมริกาทั้งที่ในประเทศไทยนะครับธรรมดาในประเทศไทยเองก็ผลิตอยู่ได้สักประมาณ4,600,000 ตันเนี่ยนะครับปีนี้เขาคาดว่าจะเป็นเพิ่มขึ้นประมาณ 200,000 ตันจะเป็น4,800,000 ตันนะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นด้านผลผลิตนะครับทั่วโลกทั้งในประเทศไทยด้วยเพิ่มขึ้นส่วนผู้ใช้กลายเป็นว่ามีปัญหารายใหญ่รายหนึ่งก็คิดว่าสาฟาร์มเนี่ยเขาใช้อยู่ประมาณสัก800,000 ถึงล้านตันต่อปีเนี่ยนะครับก็คงจะหมายความว่ามันเป็นส่วนเกินอยู่นะครับก็มาประดังกันตอนนี้ก็มีปัญหาและทำให้ราคาปีนี้ร่วงลงไปนะครับเพราะฉะนั้นทางเราก็พยายามที่จะซักซ้อมกับคนที่เกี่ยวข้องว่ายังไงโรงอาหารสัตว์อย่าแผ่วนะพยายามรับซื้อเขาก็บอกเขารับซื้อแหละแต่ว่าถึงยังไงกำลังของเขาที่จะไปทดแทนของบริษัทที่มีปัญหาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเต็มที่ทันทีไม่ได้เพราะเขาก็ขึ้นอยู่กับตลาดครับอันนั้นเป็นปัญหาในด้านการใช้ข้าวโพดในประเทศนะครับทั่วไปทีนี้ผมก็อยากจะบอกว่าส่วนที่รัฐบาลได้มีมติไปปัญหาขณะนี้ที่ท่านเสนอมา4 ข้อก็เป็นปัญหาที่อยู่ในมติครม.นั้นนะครับผมก็คิดว่าทางผู้นำเสนอปัญหาก็นำเสนอได้ถูกต้องแต่เรื่องที่ผมอยากจะพูดตอนแรกก่อนเนี่ยก็คือเรื่องให้รับซื้อรายละไม่เกิน25 ตันนะครับอันนี้เหตุผลมันจริงๆคืออย่างนี้นะครับในปีนี้ที่ข้าวโพดคาดว่าจะออกประมาณ4,800,000เนี่ยทางรัฐบาลจะไปช่วยเหลือรับซื้อเนี่ยประมาณ1 ล้านตันประมาณ1 ล้านตันนะครับเพราะว่าคิดว่าถ้ารัฐบาลเอาออกไปช่วยเหลือประมาณ1 ล้านตันนี้จะทำให้ราคาข้าวโพดในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยสูงขึ้นอันนี้เป็นความคาดหวังนะครับความที่เราคิดว่าจะทำได้ประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าจะทำยังไงที่จะให้ข้าวโพด1 ล้านตันเนี่ยออกไปมีการส่งออกหรือมีการใช้โดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะทำให้ราคาในช่วงพฤศจิกาธันวาสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีรับซื้อจึงตั้งกำหนดเพดานไว้ว่า1 ล้านตันนะครับก็คงจะประมาณ20% นะครับของผลผลิตทั้งหมดซึ่งจากประสบการณ์ของคนที่ทำงานอยู่ทั้งหมดก็พบว่าข้าวโพดเนี่ยราคาจะเปลี่ยนแปลงทันทีถ้าหากเอาส่วนเกินนี้ออกไป25 ตันนี้ต้องการให้กระจายมากที่สุดถึงมือเกษตรกรชาวไร่เนี่ยมากที่สุดให้จำนวนรายมากที่สุดเมื่อกี้ได้คุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งสสคุณหมอเนี่ยนะครับก็บอกว่าอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องสิทธิที่จะขายก็คือผู้รับซื้อที่จะซื้อจากเราซึ่งตอนนี้ก็ไปติดเรื่องเอกสารสิทธิ์อยู่นะครับผมก็เลยบอกว่าคือถ้าตามมติครม.ตามนโยบายจริงๆที่ท่านก็คงจะได้รับทราบนะครับแล้วก็คงจะเป็นห่วงกังวลอยู่ที่มาพูดเรื่อง70 ไร่50 ตันอะไรพวกนี้นะครับก็คงคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะไปเกี่ยวโยงกับเรื่องสิทธิในที่ดินอะไรพวกนี้ผมอยากจะให้ข้อกระจ่างนะครับให้ความกระจ่างว่าจริงๆเนี่ยเรื่องสิทธิว่าท่านจะมีในพื้นที่มากน้อยยังไงนั่นเป็นสิทธิในที่ดินแต่ในขณะนี้มาตรการที่เป็นเป้าหมายหลักเฉพาะหน้าขณะนี้คือต้องการทำให้ราคาข้าวโพดที่สูงขึ้นในเวลาอันเร็วในขณะเดียวกันก็ช่วยพี่น้องชาวไร่เนี่ยนะครับให้ได้กระจายการรับซื้อเนี่ยอย่างทั่วถึง
ใน1 ล้านตันเนี่ยควรจะทั่วถึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ที่จะมาขายให้ผู้รับซื้อนะครับก็ได้คุยกันว่าถ้าจะเอาตามเอกสารสิทธิ์จริงๆที่เขามีบัญชีมาประมาณ20 กว่ารายการเนี่ยกว่าที่ดินสิทธิ์24 ประเภทเนี่ยที่น่านนี่ก็อาจจะมีปัญหาหน่อยมีข้อจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้คุยกันว่าผมเองก็เลยรับภาระว่าจะไปพยายามให้กรม.หรือว่ารัฐบาลเขามั่นใจว่าจริงๆแล้วสิทธิในที่ทำกินที่พี่น้องชาวน่านได้ทำมานะครับโดยจะพยายามเอาปี 52/53 เนี่ยนะครับมาเป็นฐานดูเพราะว่าผมก็เคยพยายามให้เหตุผลและหลักบอกว่าจริงๆสิทธิอันไหนที่พี่น้องเกษตรกรเคยได้เนี่ยนะครับถ้าเขาจะไม่ได้มันจะมีปัญหามันจะคล้ายๆกับจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าส่วนนั้นไปนำเสนอรัฐบาลต่อไปว่าแทนที่จะเอาเฉพาะที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ตามที่เขากำหนด24 ชนิดเนี่ยนะครับก็จะไปลองขยายให้มันไปถึงคนที่เคยทำนั้นอยู่นะฮะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตกหล่นนะครับซึ่งตกหล่นจากปี 52/53 แต่ว่าเป็นผู้ที่ทำกินอยู่จริงนะครับก็จะเสนอให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการของจังหวัดที่จะเข้าไปดูว่าไปแยกแยะว่ามีสิทธิ์จริงยังไงนะครับก็จะคิดว่าจะต้องจัดระบบมีการตั้งต้นขึ้นมาเพื่อดูแลตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลพยายามที่จะกระจายตรงนี้กระจายไปให้ทั่วถึงพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดอยู่แต่ว่ายังไงก็ขออย่างนี้นะครับขอความร่วมมือว่าโดยผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งท่านก็คงจะมอบให้ท่านผู้ว่าคนใหม่มาทางจังหวัดแล้วก็ทางท่านสสทุกท่านในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับมีกี่คนมี3 ท่านช่วยกันดูแลหน่อยเพราะว่าจริงๆขณะนี้ปัญหาหลายด้านตรงที่ว่าเรื่องที่ทำกินบังเอิญจังหวัดน่านปลูกข้าวโพดเก่งนะครับก็ดูผลผลิตปีนี้อาจจะถึงไม่รู้4-5 แสนตัน4-8-5 แสนเพราะฉะนั้นก็จะเยอะมากแต่ว่าผิดเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่าปีต่อไปน่าจะดีแต่ว่าประเด็นมันก็คือว่าการขยายพื้นที่เพาะปลูกก็จะมีผลกระทบอยู่ผมก็คิดว่าตรงนั้นทางจังหวัดก็ควรจะช่วยกันดูแลตรงนี้นะครับสำคัญนะครับที่ผมอยากจะบอกว่าเรื่อง20ก็เพื่อที่จะกระจายให้ทุกท่านเพราะฉะนั้นรายเล็กก็จะได้ 40-50 ไร่เนี่ยนะครับแต่ว่าสำหรับรายใหญ่ก็ต้องเอื้อเฟื้อหน่อยก็คือท่านก็จะถูกจำกัดมากหน่อยเพราะว่าก็มาเหลือ25 ตันเท่ากับรายเล็กส่วนที่เหลือก็ผมคิดว่าท่านคงจะมีกำลังเอาไปดูตลาดขึ้นอยู่กับตลาดนะครับซึ่งอย่างที่ผมว่าก็ส่วนของพวกเราที่จะช่วยในด้านการตลาดก็มีเรื่องการรับซื้อภายในแล้วก็การส่งออกเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเรื่องขยายเวลาประเด็นที่2แล้วเรื่องขยายเวลานะครับก็ทราบว่าที่นี่ออกล่าหน่อยแล้วท่านขอขยายไปถึงเดือนเมษาซึ่งอันนี้ผมขอรับในหลักการไปก่อนนะครับแต่ว่าจะพยายามไปสร้างความเข้าใจกับรัฐบาลว่าจริงๆที่นี่ออกล่าแต่ว่าผมเข้าใจว่าเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานี่คงจะออกเยอะที่สุดอยู่แล้วล่ะคงจะเกือบ80% อยู่แล้วนะครับส่วนที่เหลือจริงๆแล้วตามสภาพตลาดเนี่ยถ้าราคาในช่วงพฤศจิกาธันวาดีมันก็จะเซ็ตราคามันจะเป็นตัวชี้ราคาเองเพราะฉะนั้นในเดือน
มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาต่อไปก็คงจะเป็นราคาไล่ๆกันนะครับไม่ใช่ราคาตกผมก็ได้คุยกับผู้ซื้อนะครับกับพวกโรงงานอาหารสัตว์เขาบอกว่าปัญหาจะกระจุกอยู่เฉพาะเดือนนี้เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเท่านั้นคือภาระของเขาที่เขาผลิตอาหารแล้วก็มีวัตถุดิบเยอะเกินนี่เฉพาะ 3-4 เดือนนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหลังเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องรับซื้อเรื่องการจัดเก็บต่างๆอันนี้ก็แต่ว่าหมายความว่าผมก็จะพยายามไปชี้นำรัฐบาลหน่อยว่าขยายไปก็คงจะไม่มีประเด็นมากหรอกไปถึงเมษาก็จะพยายามให้ขยายดูนะครับเพราะว่าการขยายถึงยังไงก็ต้องทำความเข้าใจว่าจะอยู่ที่การกระจายผลผลิตที่จะรับซื้อเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้ากระจายได้มากทั่วถึงจริงมันก็จะขยายในตัวของมันอยู่ดีครับแล้วก็อันที่สองก็ผมก็ยังมีความเชื่อว่าราคามันจะดีขึ้นในช่วงพฤศจิกาธันวาผมก็เลยคิดว่าการขยายเวลาไม่น่าจะเป็นภาระให้รัฐบาลมากแต่อันนี้ก็ขอรับเป็นหลักการนะครับว่าขึ้นอยู่กับเขาจะเชื่อผมหรือเปล่าแค่ไหนแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเชื่อถ้าพูดกันด้วยเหตุผลนะครับก็จะขอพึ่งการสนับสนุนจากจังหวัดจากพื้นที่จากข้อมูลจากพวกท่านว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็บอกให้ทางเกษตรจังหวัดเนี่ยท่านช่วยหน่อยว่าไปให้ข้อมูลที่แท้จริงหน่อยว่าจังหวัดน่านในช่วงมกราถึงเมษายนยังมีผลผลิตอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะรัฐบาลจะทิ้งไปเลยเดี๋ยวเหมือนกับบอกว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไรไม่อุ้มเขาไว้นะครับเพราะผมจะบอกอย่างนี้นะครับในภาพรวมๆเนี่ยรัฐบาลนี้มาจากภาคเกษตรรัฐบาลหรือราคาโทษที9 บาทที่ความชื้น37 บาทที่ความชื้นบาท 30% 9 บาท 14.5% เนี่ยนะครับก็ราคานี้ก็ได้คุยกับหลายๆฝ่ายแล้วล่ะนะครับเกษตรกรในหลายพื้นที่อยู่นะครับก็คิดว่าอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นขั้นต่ำที่รัฐบาลพยายามจะผลักไปให้ถึงนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่5 บาทกว่าเรื่อยๆไล่ที่จะถึงครับก็เพราะฉะนั้นปัญหาของเรื่องราคาก็คือว่าที่ผมพูดตอนต้นว่าปีนี้ผลผลิตเยอะหน่อยผู้ใช้ผู้ซื้อน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะพยายามเอาส่วนเกินส่วนที่เป็นประมาณ1 ล้านตันนี้ออกมาโดยเร็วนะครับสุดท้ายราคามันก็จะขึ้นไปเองเพราะฉะนั้นขอยืนราคาไว้ที่เดิมก็คือ9 บาทกับ7 บาทนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่จะเป็นที่จะช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ยที่จะนั่นก็คือว่าจะพยายามทำให้มีการรับซื้อโดยเร็วโดยทางกระทรวงเกษตรก็จะพยายามออกหนังสือรับรองให้เร็วขึ้นนะครับอันที่สองก็คือทางผู้รับซื้อซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งโดยเฉพาะผู้รับซื้อในจังหวัดน่านนี่นะครับก็น่าจะให้ความร่วมมือผมก็จะรับข้อเสนอของท่านไปเสนอนะครับส่วนที่จะเพิ่มค่าบริหารจัดการค่าขนส่งเนี่ยก็ทราบดีว่าโดยเฉพาะค่าขนส่งเป็นส่วนที่จังหวัดน่านอาจจะพิเศษแตกต่างไปจากจังหวัดอื่นก็อาจจะมีอยู่สัก2-3 จังหวัดที่คล้ายๆกันนะฮะก็จะไปดูว่าท่านขอเพิ่มมา1 บาทใช่ไหมครับก็จะไปดูว่ามันควรจะยังไงอันนี้ก็จะทำให้มีการรับซื้อเร็วขึ้นเพราะว่าทางผู้รับซื้อมีมองเห็นว่าไม่ขาดทุนแน่ๆหรือมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วอีกทางหนึ่งผมก็อยากจะฝากทางฝ่ายที่จะช่วยรัฐบาลคือผู้รับซื้อเนี่ยนะครับก็คือเรื่องสภาพคล่องของท่านเองเพราะว่าถ้ามันจำนวนมากขึ้นเนี่ยนะครับทางรัฐบาลก็ได้ไปคุยกับทางธนาคารนะครับไว้
แล้วก็บอกว่าจะชดเชยค่าดอกเบี้ยให้6 เดือน 2% นะครับ อันนี้ผมอยากให้ท่านใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลดภาระลดต้นทุนของท่านนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามจับคู่ให้หมายความว่าถ้าท่านขาดอะไรความทางแบงก์เขาขาดความมั่นใจยังไงนะครับพรุ่งนี้ผมก็ได้นัดหมายคุยกับธนาคารที่จะช่วยเหลือ SME พวกรายย่อยนี่นะครับก็อยากจะขอเชิญผู้ประกอบการที่มีความสนใจไปเจอเขาหน่อยนะครับแต่ว่าท่านต้องเดินทางไปนิดหน่อยนะครับค่าเครื่องบินมันก็คงจะพอไปได้พรุ่งนี้ผมนัดคุยกับเขาไว้ตอนบ่าย 2ต้องเรียนกับพวกเราว่าไม่ใช่เป็นมาตรการจำนำนะครับการกำหนดจำนวน25 ตันหรือ50 ตันนี้ไม่เกี่ยวกับปริมาณที่จะไปจำนำเป็นมาตรการแทรกแซงโดยการช่วยชดเชยแทรกแซงโดยช่วยชดเชยราคาให้กับพวกเราโดยยึดราคาเป็นหลักนะครับและมุ่งหวังจะให้กระจายเข้าไปสู่เกษตรกรรายย่อยใน 40,000 ครอบครัวของพวกเราที่ปลูกข้าวโพดทั้งหมดนะครับเลยกำหนดไว้ที่ 25 ตันแล้วกำหนดเป็นล้านตันนี่คือดึงเอาล้านตันนี้ออกเพื่อให้ราคามันสูงขึ้นนะครับนั่นคือมาตรการเบื้องต้นก่อนพวกเราอย่าไปเข้าใจว่าแค่ล้านตันจะไม่ช่วยนะไม่ใช่ครับไม่ใช่คือหมายว่าถ้ามันเกิน25 ตันแล้วเนี่ยราคามันไม่ดีเนี่ยอย่างไรก็ต้องมาคุยกันนะครับต้องมาคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าจะทำอย่างไรจะใช้กลไกอะไรจะช่วยพวกเราจะแทรกแซงโดยการรับซื้อเหมือนเดิมนี่ไหมหรือจะจำนำนะครับตรงนี้เองผมอยากให้พวกเราช่วยเสนอด้วยเพราะว่าพวกเราเสนอมาแต่เอาว่าราคาเป็นหลักวิธีการก็แล้วแต่เราจะไปคิดนะครับเพราะหลายท่านเนี่ยเท่าที่บอกว่าจำนำก็ไม่เอาอยากจะได้ให้ถึงมือเกษตรกรโดยตรงอะไรต่างๆนี้นะครับจะได้เป็นประโยชน์นะครับคือเขาต้องการดึงราคาให้มันขึ้นเร็วที่สุดในการเอาล้านตันออกไปก่อนนะครับแต่ว่าที่น้องหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนเกษตรกรทุกท่านครับก็เบื้องต้นนั้นที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านยันยงพงษ์ราชนะครับได้ชี้แจงไปเนี่ยก็ขอให้พี่น้องได้ค่อยๆคิดนิดหนึ่งว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำให้ขณะนี้เนี่ยเหมือนท่านสสชลน่านบอกก็คือว่าเป้าหมายวันนี้เอาข้อที่ 1ก่อนชัดๆก็คือว่าเราเห็นใจพี่น้องเกษตรกรรายย่อยต้องการที่จะเอาเงินส่วนนี้มาชดเชยให้เพราะราคามันตกก็ต้องการจะเอาเงินชดเชยส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมาให้พี่น้องเกษตรกรรายย่อยก่อนนะครับในจำนวนที่เราบอกไว้ว่าที่25นะครับ25 ตันใน 25 ตันเนี่ยนะครับใน25ตัวเนี่ยใน25ตันเนี่ยที่จะออกต่อเกษตรกรเนี่ยมันจะทำทั้งหมดได้อยู่ประมาณ1 ล้านตันถ้าเอา1 ล้านตันนี้ออกไปได้เนี่ยนั่นหมายความว่ากลไกราคาเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ทางฝ่ายเศรษฐกิจการเกษตรทุกคนฝ่ายวิเคราะห์ด้านการตลาดยืนยันว่าถ้าเอาล้านตันนี้ช่วยพี่น้องไปด้วยในขณะที่เบื้องต้นช่วยพี่น้องไปด้วยแล้วก็เอาล้านตันนี้ออกไปให้เร็วที่สุดราคามันจะสูงขึ้นในเดือนธันวานี้เนี่ยนะครับในเดือนธันวานี้ราคาจะแตะอยู่ไม่ต่ำกว่าประมาณ8 บาท 59 บาทไม่มีถึงแน่นอนเหมือนที่กำลังเราเล่นกับยางพาราอยู่ขณะนี้ยางพารานี่เราไม่ไปแตะกดใจเลยราคายางเราไม่ไปแตะสุดท้ายเราไปจ่ายส่วนต่างตรงนี้ให้สุดท้ายราคาขึ้นเอาเพราะถ้าไปเข้าสู่การแตะกลไกราคาเนี่ยมันก็จะทำให้ดิ่งลงเหมือนยางพาราแต่ปริมาณมันก็เกินเหมือนกันยางพาราก็เกินเหมือนกันมีอยู่ในสต็อก 200,000 เนี่ยนะครับกลับได้ราคาที่มันจะกลไกในตลาดที่มันจะสูงขึ้นด้วยก็จะได้2 เด้งเหมือนกันนะครับข้อที่ 2ก็คือว่าวันนี้ทางรัฐบาลเองเนี่ยโดยการนำของกระทรวงพาณิชย์จะต้องรีบกลไกอะไรครับช่วยเหลือในเรื่องของผู้ซื้อช่วยเหลือของผู้ส่งออกเรามีมาตรการในการช่วยเหลือลดดอกเบี้ยให้กับผู้ซื้อลดดอกเบี้ยให้กับดูแลเรื่องผู้ส่งออกให้ซื้อให้ขายได้เร็วที่สุดเจรจาเมื่อวานนี้ที่มาไม่ได้ส่วนก็คือมีการแถลงนโยบายและส่วนหนึ่งก็มีการพูดคุยกับพ่อค้าได้มีการพูดคุยกับพ่อค้าเพื่อเร่งรัดให้รีบซื้อโดยเร็ว150,000 ไร่เนี่ยนะครับที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่เคยลงทะเบียนที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยจะนำไปพิจารณาเข้าสู่ครม.ให้สำคัญที่สุดครับในส่วนพี่น้องที่ตกหล่นที่ท่านหมอชลน่านบอกนั้นก็จะให้ลงทะเบียนกับท่านผู้ว่านะครับในการที่จะให้สิทธิ์
ในการที่ท่านสามารถมาตรวจสอบพิสูจน์สิทธิ์กันว่าท่านได้ปลูกใหม่หรือบุกรุกใหม่หรือว่าเป็นที่ดั้งเดิมที่ท่านเคยประกอบอยู่แล้วถ้าเป็นที่ดั้งเดิมก็ไม่มีปัญหาอะไรดังนั้นผมว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ทางให้ทางพวกเราจะพอเดินไปกันได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นพวกเราก็ลองเสนอดูว่าถ้าพี่น้องเห็นว่าทางนี้เป็นทางที่จะช่วยกันระหว่างรัฐบาลกับเกษตรกรไปกันได้คนละครึ่งทางก่อนประทังไปก่อนแล้วมันจะทำให้การเจรจาวันนี้มันก็จะไปในทิศทางที่หาทางข้อยุติได้ รัฐบาลก็ต้องพึ่งกลไกตลาดเพราะว่าตัวรัฐบาลไม่ว่าจะโดยผ่านหน่วยงานเช่นปปสหรืออตกเองเขาก็ไม่มีพูดง่ายๆไม่มีเครื่องสีไม่มีเครื่องอบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับถึงยังไงก็ต้องมาผ่านท่านอันนี้ที่เขาคำนวณมาเนี่ยคือราชการก็คำนวณแบบเหมานะครับ เพื่อที่จะให้สะดวกประหยัดหน่อยแต่ยังไงผมรับที่จะไปเคลียร์โดยเร็วว่าค่าขนส่งหรือค่าบริหารจัดการในพื้นที่จังหวัดที่มีลักษณะคล้ายๆจังหวัดน่านนี่นะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่อาจจะอยู่กระจายกันนะครับและห่างไกลจากจุดรับซื้อจุดโรงงานอาหารสัตว์อะไรพวกนี้ก็จะไปพิจารณาดูนะครับ ข้อเสนอท่านก็บอกแล้วว่าประมาณวันที่8นะฮะข้อที่2ผู้ประกอบการแล้วก็ที่เราคุยกันตั้งแต่เช้ามาจนถึงบัดนี้เนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างจะพอใจก็มีตัวแทนของพี่น้องนะครับก็บอกว่า7 บาทนี่เหตุผลเพราะอะไรนะครับแล้วก็ท่านต้องการที่จะระบายล้านตันนี่ออกไปเพื่อจะให้ราคามันสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าถึงวันนั้นระบายล้านตันแล้วราคามันเป็นดิ่งลงเดี๋ยวมานั่งคุยกันต่อว่ารัฐบาลจะเข้ามาช่วยได้ยังไงอีกรัฐบาลมานั่งคุยกันอีกรอบหนึ่งหลังจากระบายล้านตันนี้ออกไปแล้วช่วยแล้ว7 บาท 9 บาทนี่ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ดีขึ้นช่วยให้พี่น้องชดเชยส่วนต่างแล้วมันไม่ดีขึ้นมันดิ่งลงไปอีกเดี๋ยวมาว่ากันจะมานั่งคุยกันต่อแต่ผมไม่อยากให้เห็นวิธีการฉมวดโมเดลผมบอกแล้ววิธีฉมวดโมเดลมันไม่ได้สำหรับพี่น้องเรามันไม่ดูไม่สวยงามนะครับมันก็ไม่มีทางอย่างอื่นเลยเพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ก็พอใจแต่ว่ามันมีบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มการเมืองที่ฉมวดเนี่ยพยายามไม่ยอมก็จะกลายพยายามจะล้มรัฐบาลให้ได้จะล้มรัฐบาลที่มาจากเลือกตั้งมาจากประชาชนมาจากเกษตรกรให้ได้ตั้งใจจะล้มรัฐบาลอย่างเดียวเลยไม่คิดหาทางออกร่วมกันเลยแต่แนวทางนี้ที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงแต่เช้าท่านหมอชลน่านและผมชี้แจงแต่เช้าแล้วคุยกันร่วมกันเนี่ยคือทางออกบรรเทาก่อนหลังจากนั้นถ้าเดือนธันวามันยังดิ่งราคาไม่สูงเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีว่าและกำหนดทิศทางว่าเนี่ยส่ง1 ล้านตันมันออกไปแล้วเนี่ยมันยังไม่สูงขึ้นเนี่ยไม่ถึง9 บาทเนี่ยนะครับมาว่ากันอีกรอบหนึ่งได้ไม่มีปัญหาแล้วขยายไปถึง30 เมษายนเลยเอาเข้าครม.ถึง30ขยายออกไปอีกเลยไม่ต้องรอดีไหมครับถ้าดีขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับขอบคุณครับการขอให้ผู้ที่ปลูกข้าวโพดในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการนะครับท่านรัฐมนตรีได้รับปากกับพวกเราชัดเจนนะครับว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเพื่อเห็นชอบนะครับผ่อนปลนให้ผู้ที่มีพื้นที่ปลูกที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการได้นะครับได้เข้าร่วมโครงการได้โดยอาศัยฐานข้อมูลในการขึ้นทะเบียนเมื่อปี 2512/2513 เป็นหลักนะครับเช่นจังหวัดน่านเรามีผู้ขึ้นทะเบียนทั้งหมดประมาณ 700,000 ราย 700,000 ไร่นะครับ 700,000 ไร่กรณีที่ยังทำมาหากินหรือทำกินอยู่ก่อนนะครับปี 52 เนี่ยโดยขั้นการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งขึ้นและพิจารณาและสามารถพิสูจน์ได้ชัดเจนก็สามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนและขอสิทธิ์นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่โครงการได้ซึ่งท่านการก็พิจารณาให้อันนี้ประเด็นของเรื่องของพื้นที่นะครับในข้อที่ 2ในเรื่องของการขยายระยะเวลานะครับขยายระยะเวลาท่านรัฐมนตรีได้รับที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีให้นะครับประเด็นนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่ 8 นะครับเอาตามจริงเพราะว่ามติครม.เดิมเนี่ยมีถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับเรายังมีเวลาอยู่
เวลาเหมาะสมอย่างไรนี่ก็จะมาปรึกษาหารือกับพวกเราต่อไปนะครับ อาจจะเป็นช่วงธันวาก็ได้ถ้าราคาข้าวโพดมันไม่ดี ถ้ามันดีแล้วเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ เรื่องการขยายจำนวนตันนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เรื่องการขยายจำนวนตันที่มีข้อเสนอให้เพิ่มจากที่15 ตันเป็น50 ตัน เรื่องนี้ที่ประชุมมีมตินะครับ มีความเห็นร่วมกันว่าการกำหนดจำนวนตัน25 ตันเนี่ยเป็นไปเพื่อให้มีการกระจายนะครับ มีการกระจายไปยังเกษตรกรรายย่อยอย่างทั่วถึงนะครับเลยกำหนดไปที่ 25 ตัน ถ้ามีข้อแม้นะครับ ถ้าราคาข้าวโพดหลังจากที่กำหนดจำนวน 25 ตันไปแล้วเนี่ยมันไม่กระเตื้องขึ้นราคาไม่ดีเนี่ยก็จะมีมาตรการเข้ามาช่วยกันพิจารณาว่าดำเนินการอย่างไรต่อไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกับ 50 ตันนะครับไม่เกี่ยวกัน เราเป็นการกำหนดเพื่อให้ครอบคลุมเกษตรกรรายย่อยให้ได้สิทธิเท่าเทียมกัน ถ้ากำหนดจำนวนตันได้สูงเนี่ยเกษตรกรรายย่อยจะไม่มีสิทธิ์นะครับ อาจจะไปตกอยู่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งไปนะครับ อันนี้เป็นการคุ้มครองของเรานะครับ แล้วการแทรกแซงตรงนี้ไม่ใช่การจำนำนะครับ ที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ จะได้การช่วยเหลือดังต่อไปนี้หนึ่งนะครับเป็นเงินชดเชยราคาข้าวโพดนะครับกิโลกรัมละ1.50 สตางค์นะครับเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการชดเชยค่าขนส่งตามจำนวนระยะทางที่เป็นจริงนะครับเป็นการปรับปรุงค่าขนส่งนะครับซึ่งเดิมเขาลงให้อยู่แล้วปรับปรุงค่าขนส่งให้สอดคล้องเหมาะสมกับพื้นที่นะครับตามจำนวนระยะทางเช่นจังหวัดน่านหรือแม่จันทร์นะครับก็จะดูเป็นข้อที่จริงไปข้อที่3ครับทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยการลดภาระดอกเบี้ยเงินกู้ให้นะครับ2%เป็นเวลา6 เดือนกรณีที่ท่านไปหาเงินกู้จากทางธนาคารเพื่อนำมาเป็นทุนในการรับซื้อข้าวโพดนะครับ2%ลดให้นะครับ2%เป็นเวลา6 เดือนอันนี้สำหรับผู้ประกอบการและขอให้ผู้ประกอบการที่ได้ลงทะเบียนเนี่ยไปช่วยรับซื้อณจุดรับซื้อนะครับหน้าร้านนั่นเองเนี่ยในวันที่ 8 เป็นต้นไปนะครับหรือถ้าผู้ใดจะซื้อก่อนเนี่ยอันนี้ไม่ว่ากันก็แล้วแต่นี่เป็นข้อสรุปนะครับเรื่องต่อไปครับมาตรการเสริมในเรื่องของการที่จะลดต้นทุนการผลิตท่านรัฐมนตรีได้รับปากไปจะไปหากระบวนการวิธีการในการที่จะลดนะครับต้นทุนปัจจัยการผลิตตามที่พี่น้องเกษตรกรเสนอผ่านทางสภาเกษตรกรนะครับในการควบคุมปัจจัยการผลิตต่างๆเช่นปุ๋ยยาปรับสมุนพืชเมล็ดพันธุ์นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งมาตรการนี้ท่านที่เขารับไปท่านที่ดีอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนำไปเสนอเป็นมาตรการออกมานะครับนี่คือสิ่งที่เราได้พบปะและพูดคุยกันในวันนี้ท่านผู้ที่การเรียนเสริมให้มีการชะลอการนำเข้านะครับข้าวสาลีหรือข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงที่ราคาข้าวโพดยังไม่กระเตื้องขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับจนถึงทุกอย่างมันเข้าสู่ภาวะปกติเข้าเป็นเวลากลไกตลาดไปอันนี้คือข้อสรุปของท่านนายกของเรา